ตั้งแต่วันที่ทูเทียนถูกไล่ออกไปบรรยากาศภายในบ้านของเทียนก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแม่ของเขาซึ่งเคยมีคนดูแลทุกอย่างภายในบ้านตอนนี้ต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวเองไม่มีใครลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้ามาทำอาหารกวาดสนามจัดอาหารให้หมูและดูแลไก่เป็ดแม่ของเขาต้องแบกรับงานหนักทั้งงานที่ต้องใช้แรงและงานเล็กๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยต้องทำในยามเช้าแม่ของศีลลุกขึ้นไปที่เร้าไก่กลิ่นเหม็นจากเร้าควันอับจนทำให้เธอย่นคิ้วเมื่อหมูและไก่เป็ดร้องโหยหิวแม่ของเขาต้องกัดฟันแบกข้าวเข้าไปในถังเมื่อเสร็จแล้วนอกสนามก็มีเสียงร้องของไก่เป็ดที่เรียกร้องหาอาหารเท้าของแม่ที่เคยชินกับการนั่งเฉยๆตอนนี้ต้องวิ่งไปมาเหงื่อซึมเปียกทั่วเสื้อไม่ทันได้พักมือแม่ของเซียนก็ต้องออกไปในสวนตัดต้นไผ่และใบกล้วยมาใช้ซ่อมแซมหลังคาที่รั่วแดดอาทิตย์ร้อนแรงจนเหงื่อไหลรินลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแม่ของเขาหายใจลำบากถือมีดคมตัดใบบางส่วนแล้วจึงหยุดพักสักครู่เพื่อกู้แรงเมื่อเข้าไปในครัวมองเห็นจานชามที่ยังไม่ล้างบ้านดูวุ่นวายจนเกินไปแม่ของเชียนรู้สึกโกรธเคืองจนแทบหายใจไม่ออกเมื่อก่อนทุกอย่างถูกจัดการโดยทีเทียนแต่ตอนนี้ไม่มีเธอบ้านกลับกลายเป็นความยุ่งเหยิงแม่ของฉีนนั่งลงบนพื้นพลิกหมอนไปด้านข้างสายตาของเธอเต็มไปด้วยความอาฆาตเมื่อคิดถึงวันที่เธอไล่ทูเทียนออกไปเธอเคยหัวเราะเยาะอย่างเยือกเย็นแต่ตอนนี้ความรู้สึกกลับกลายเป็นความขมขื่นเราดูแลลูกสาวไผ่มาตลอดหลายปีตอนนี้ไล่เธอออกไปทำให้เราต้องทุกข์ทรมานจริงหรือแม่ของเชียนพึมพำด้วยเสียงขมขื่นแม่ของเชียนตัดสินใจแล้วว่าเธอต้องหาวิธีพาทูเทียนกลับมาให้ได้ไม่ว่าเธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคแค่ไหนก็ตามแม่ของเชียนจับผ้าขนหนูมาพันรอบไหล่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความคำนวณครั้งนี้เธอจะไม่ยอมให้ทียูเทียนหนีไปไหนได้อีกแล้วเฉียนยืนอยู่หน้าปากถ้ำสายตาของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่นเมื่อเขามองเห็นทูเทียนนั่งกอดตัวเองอยู่มุมหนึ่งมือของเธอกุมเข่าแน่นเธอผอมเพรียวใบหน้าซีดจางและหมองคล้ำจากการใช้ชีวิตในความขัดสนท่ามกลางป่าเขาสายตาของเธอเย็นชาไม่มีเงาของความหวังใดๆให้กับเขาตูเทียนกลับมาหาฉันเถอะเสียงของเชียนนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความอ้อนวอนตูเทียนยกหัวขึ้นสายตาของเธอเปล่าๆฉันไม่มีที่ไหนให้กลับอีกแล้วเชียนกลืนคำพูดด้วยใจที่เจ็บปวดเขารู้ดีว่าเขาเองคือคนที่ผลักดันให้เธอมาถึงจุดสิ้นสุดในวันนั้นเมื่อเธออ้อนวอนให้อยู่ต่อเขาได้ผลักเธอออกไปอย่างเด็ดขาดทำให้เธอต้องจากไปด้วยความอัปยศตอนนี้เมื่อทุกอย่างหายไปเขาเริ่มเข้าใจว่าเธอมีคุณค่ามากเพียงใดแต่ยังไม่สายเกินไปหรือแม้จะไม่สามารถชักชวนเธอได้ในทันทีเจียนก็ยังคงไม่ยอมแพ้วันถัดมาเขากลับมาอีกครั้งพร้อมกับไก่ที่เขาได้ทำไว้แล้วห่ออย่างระมัดระวังด้วยใบกล้วยเขาเห็นว่าทูเทียนกำลังจุดไฟเสื้อผ้าเก่าๆของเธอเปื้อนฝุ่นและดินเมื่อมองเห็นเธออย่างเงียบๆท่ามกลางธรรมชาติที่รกร้างหัวใจของเขาก็รู้สึกเหมือนถูกบีบอัดฉันเอาอาหารมาให้เธอนะเซียนวางห่อไก่ลงตรงหน้าของเธอทูเทียนไม่มองห่ออาหารและไม่มองเขาเธอเพียงแต่เดินกลับไปเติมฟืนในเตาไฟอีกครั้งเมื่อผ่านไปสักครู่เธอพูดขึ้นอย่างช้าๆว่าเธอคิดว่าแค่เอาอาหารมาให้ฉันจะกลับมาหรือเจียนคำพูดติดคอเขาไม่ได้คาดหวังให้เธอกลับมาในทันทีแต่เขาต้องการให้เธอรู้ว่าเขารู้สึกสำนึกผิดอย่างแท้จริงฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้วฉันไม่หวังให้เธอให้อภัยในทันทีแค่เธอกลับมาอย่างน้อยเธอจะไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานแบบนี้อีกตูเทียนยิ้มเล็กๆและเป็นรอยยิ้มที่ขมขื่นทุกข์ทรมานฉันใช้ชีวิตอย่างไรนั่นเป็นเรื่องของฉันเองดีกว่ากลับไปแล้วต้องถูกมองข้ามและถูกไล่ออกไปอีกเชียนกำมือแน่นเขารู้ว่าเธอได้ทนทุกข์มาอย่างมากแต่เขายังคงพยายามอย่างหนักฉันจะไม่ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นอีกเธอกลับมาหาฉันเถอะไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรบ้านนี้ยังคงเป็นของเธอทูเทนเงียบไปสักพักจากนั้นพูดขึ้นเบาๆบ้านเหรอฉันไม่มีบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแล้ว
คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงเข้าสู่ใจของเทียนเขารู้ดีว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามเธอคงไม่อยากกลับไปยังที่นั่นอีกแล้วไม่ใช่เพราะเธอดื้อรั้นแต่เพราะหัวใจของเธอได้เย็นชาไปแล้วลมพัดแรงผ่านหน้าผาหินนำพาเท่าฐานจากเตาไฟเทียนเข้าใจดีว่าในครั้งนี้เธอได้ปล่อยวางทุกสิ่งไปแล้วทื่อถินนั่งเงียบๆหน้าปากถ้ำสายตาของเธอมองออกไปยังผืนป่าที่กว้างใหญ่หลังจากที่เธอปฏิเสธที่จะกลับบ้านเธอรู้ดีว่าเธอได้ตัดสายสัมพันธ์กับอดีตออกไปแล้วไม่มีที่พึ่งไม่มีใครที่จะเรียกว่าคนในครอบครัวเธอจึงต้องดูแลตัวเองด้วยตัวเองในยามเช้าเมื่อพระอาทิตย์เพิ่งโผล่ขึ้นเธอคว่ำกระเป๋าไม้ไผ่เก่าๆและเดินตามเส้นทางที่คุ้นเคยขึ้นป่าเพื่อเก็บผักป่าและใบไม้ในป่าที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อนกลับกลายเป็นแหล่งอาหารเดียวของเธอมือบางๆของเธอค่อยคว้าหยิบใบอ่อนๆด้วยความตั้งใจเธอเก็บใส่กระเป๋าแล้วเดินลึกเข้าไปในป่าต่อไปท่ามกลางธรรมชาติอันกว้างใหญ่ที่ยูเทียนดูเล็กน้อยและเงียบสงัดไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใครและก็ไม่มีใครสนใจชีวิตเธออยู่ดีแต่เธอชินกับมันแล้วเธอไม่รู้สึกเศร้าหรืออับอายอีกต่อไปเมื่อเก็บผักได้ครบเธอกลับบ้านเดินด้วยฝีเท้าที่หนักแน่นบนถนนดินที่ขรุขระเหงื่อหยดไหลบนหน้าผากของเธอแต่เธอไม่หยุดเดินเธอต้องนำผักที่เก็บได้ไปขายที่ตลาดเพราะไม่เช่นนั้นเธอจะไม่มีอะไรกินตลาดหมู่บ้านคึกคักกว่าที่เธอคิดเธอนั่งเงียบๆในมุมหนึ่งวางผ้าขนาดเล็กออกแล้วเรียงช่อผักสีเขียวสดใสไว้ไม่มีใครสังเกตไม่มีใครสอบถามเธอเป็นเพียงผู้หญิงยากจนที่นั่งขายของริมถนนที่ดูไม่มีค่ามีคนเดินผ่านมามองเธอด้วยสายตาที่แสดงความสงสารผู้หญิงชราคนหนึ่งหยุดเดินยกช่อผักขึ้นมาแล้วถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าลูกสาวทำไมดูทุกข์ทรมานขนาดนี้บ้านลูกอยู่ที่ไหนถือเทียนก้มหน้าลงตอบด้วยเสียงแผ่วเบาฉันอยู่บนป่าเก็บผักมาขายเองผู้หญิงชราถอนหายใจโดยไม่ถามอะไรเพิ่มเติมเพียงแต่ซื้อผักให้เธอสัก2-3 ช่อแล้วเงียบๆเดินจากไปบ่ายแก่เมื่อเธอขายผักหมดแล้วทีโยทีเงียบๆเดินออกจากบ้านไปยังลำธารที่คุ้นเคยเธอก้มตัวลงล้างหน้าด้วยน้ำเย็นที่ทำให้เธอตื่นขึ้นเธอมองลงไปที่มือที่หยาบกร้านของเธอมือที่มีรอยแตกเล็กน้อยจากการทำงานหนักเธอไม่ใช่สาวน้อยเช่นในอดีตอีกต่อไปเธอนั่งอยู่ริมลำธารเป็นเวลานานปล่อยให้น้ำไหลผ่านฝ่าเท้าเปล่าพระอาทิตย์ค่อยๆลับหลังต้นไม้ความมืดครอบคลุมทั้งป่าตูเทียนรู้ดีว่าในชีวิตนี้ยังมีความลำบากอีกมากแต่ไม่ว่าอย่างไรเธอจะไม่หันหลังกลับไปอีกต่อไปถูเตียนเดินอย่างเงียบๆบนถนนดินกลับไปยังถ้ำหินหลังจากอาบน้ำที่ลำธารใกล้ๆเท้าของเธอที่เปลือยเปล่าเหยียบผ่านหินเย็นๆไอ้น้ำยังติดอยู่บนผิวหนังที่ผอมบางของเธอไม่รีบร้อนและไม่รู้สึกว่ามีใครตามล่าอีกต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างกับเธอในตอนนี้เบาและไม่มีสิ่งใดผูกมัดอีกต่อไปในขณะนั้นรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งหยุดอยู่ข้างถนนผู้ชายในชุดตรวจสอบลงจากรถเมื่อเขาสังเกตเห็นเธอรีบถามว่าลูกสาวไปไหนกันละทำไมต้องเดินไปคนเดียวแบบนี้ดูเตียนสังเกตว่าเขาเป็นองค์ทันผู้ตรวจสอบที่เธอเคยพบตอนลงตลาดขายผักเธอลังเลสักครู่แล้วตอบว่าลูกสาวกลับบ้านค่ะแต่เส้นทางไกลเกินไปลูกสาวเดินมาตั้งแต่เช้าองค์ทันมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาเขารู้ดีว่าเธอได้ทนทุกข์กับความอับยศและการใช้ชีวิตที่ลำบากในป่าเนื่องจากความโหดร้ายของบ้านสามีโดยไม่คิดมากเขาจึงเสนอให้พาเธอกลับบ้านว่าลูกสาวขึ้นมานะให้พี่พาลูกกลับบ้านได้เลยการเดินแบบนี้นานเกินไปทูเทียนลังเลสักครู่แล้วก็นั่งขึ้นรถเธอไม่ได้คิดอะไรมากเพียงแต่รู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของเขาเมื่อถึงถ้ำหินองค์ทันนำอาหารบางอย่างจากกระเป๋ามาวางไว้หน้าตัวเธอพี่เห็นลูกสาวอยู่คนเดียวแบบนี้ยากจนเกินไปรับไปใช้เถอะอย่าลังเล
ทูเทียนก้มหน้าลงขอบคุณเธอไม่คุ้นเคยกับการรับความช่วยเหลือจากใครแต่ในใจเธอรู้สึกอบอุ่นด้วยความห่วงใยที่จริงใจในขณะนั้นเงาของคนหนึ่งปรากฏขึ้นจากไกลแม่ของทูเทียนในบ้านสามียืนอยู่ด้วยท่าทางเงียบๆสายตาที่คมและสงสัยเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเธอไม่รอช้าพลิกตัววิ่งกลับไปยังหมู่บ้านในใจเธอมีเพียงความคิดเดียวมันมีชู้แล้วมันอยู่ด้วยองค์ท่านเธอรีบวิ่งกลับบ้านด้วยลมหายใจที่รวดเร็วนำเรื่องราวทั้งหมดไปบอกกับเทียนโดยเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธถ้าเธอไม่เชื่อก็ไปดูเองเถอะมันเพิ่งนั่งอยู่ใกล้ๆกับลุงและยังได้รับอาหารอีกไม่ใช่เมื่อก่อนที่ฉันบอกว่ามันไม่มีอะไรดีอีกแล้วหรือเทียนเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นใบหน้าของเขาดำคล้ำลงเขาไม่สามารถคิดอะไรได้อย่างชัดเจนในใจเขามีแต่ความขมขื่นและความโกรธที่ล้นหลามโดยไม่พูดอะไรเฉียนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขที่คุ้นเคยนะฮะฮัลโหลพวกเราทุกคนอยู่ไหนกันคืนนี้มาประชุมกันเถอะฉันมีเรื่องต้องจัดการที่ปลายสายมีเสียงพูดต่ำๆดังขึ้นว่าเรื่องอะไรต้องจัดการกับใครเชียนกับมือแน่นสายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธมาที่บ้านของลุงอองถันมาเถอะฉันอยากสอนบทเรียนให้กับเขาหลังจากได้รับคำสั่งจากชีนกลุ่มแก๊งก็ออกเดินทางทันทีสำหรับพวกเขาเพียงมีเงินก็สามารถกลายเป็นเป้าหมายได้บนถนนสายที่เงียบเหงานายถันเดินไปพร้อมกับคิดถึงหญิงสาวที่เขาเคยช่วยเหลือเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนอ่อนโยนอย่างทูเทียนถึงต้องถูกผลักดันให้ตกอยู่ในจุดวิกฤตแต่เขาก็ไม่มีเวลาให้คิดมากนักจากทางไกลกลุ่มคนขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งเข้ามาบล็อกทางเดินของเขาโดยที่เขาไม่ได้ทันตั้งตัวนายถันถูกลากลงจากรถก่อนที่เขาจะมีโอกาสพูดอะไรก็ถูกหมัดหนักเข้าที่ใบหน้าแก่แล้วใครให้เจ้าละเมิดหญิงของคนอื่นหนึ่งในกลุ่มตะโกนขึ้นนายทันสะเทือนพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ยังถูกเตะจนล้มลงพื้นความเจ็บปวดจากการถูกตีอย่างโหดร้ายแพร่กระจายไปทั่วร่างกายแต่เขาก็ไม่มีโอกาสต่อสู้กลุ่มโจมตีอย่างไร้ความปราณีหมัดและเตะแต่ละครั้งตกลงไปโดยไม่ลังเลเลือดเริ่มซึมออกมาจากมุมปากของเขาเขาต้องการจะตะโกนต้องการถามว่าทำไมเขาถึงต้องได้รับการปฏิบัติอย่างนี้แต่ก็ไม่มีใครสนใจหลังจากการกระทำอันโหดร้ายผ่านไปสักพักพวกเขาก็หยุดลงคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดเบอร์ของชีนเสร็จแล้วคนแก่คนนั้นคงมีชีวิตไม่ได้นานเฉียนตอบอย่างเย็นชาดีแล้วจงไปให้พ้นพวกเขาจึงเลิกจากไปทิ้งนายทันไว้บนพื้นอย่างไร้ชีวิตเลือดไหลรินอยู่ทั่วพื้นแต่ความโกรธแค้นของแม่สามีของทูเทียนยังคงไม่สิ้นสุดหลังจากที่เธอได้ยินข่าวนายทันถูกตีแม่สามีของทูเทียนไม่ได้รู้สึกดีอย่างที่คาดหวังเพราะในใจของเธอยังคงมีหนามที่ยังไม่ถูกดึงออกและนั่นก็คือทูเทียนเธอตัดสินใจเดินทางไปยังถ้ำที่ทูเทียนอาศัยอยู่ภายใต้แสงแดดร้อนแรงเธอก้าวเดินไปโดยไม่หยุดพักดวงตาของเธอเปล่งประกายแห่งความโกรธเมื่อคิดถึงลูกสะใภ้เก่าของเธอยังคงมีชีวิตอยู่ด้วยความสงบสุขแม้หลังจากทุกสิ่งเมื่อเธอมาถึงเธอรีบเข้าไปและเห็นทูเทียนกำลังเก็บผักอยู่ข้างเตาไฟเจ้ากล้าหรือที่จะอยู่แบบสงบสุขอย่างนี้ได้อีกหรือทิวเทียนมองขึ้นมาแล้วตะลึงเมื่อเห็นแม่สามีของเธอก่อนที่เธอจะมีโอกาสตอบสนองก็ถูกตบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงหญิงโสโครกข้าจะไม่ยอมปล่อยเจ้าไปทิวเทียนกอดหน้าตัวเองน้ำตาไหลเงียบๆแต่เธอไม่ต่อสู้คราวนี้เธอไม่สามารถหนีรอดได้ความโกรธของแม่สามีของเธอเหมือนพายุที่พร้อมจะพัดพาทุกสิ่งที่ขวางหน้าThương xót cô. Chiến, người từng đầu ấp, tay gối với cô, người từng hứa hẹn bao điều, giờ đây lại lạnh lùng, đứng nhìn, không một chút do dự. Cô đã không còn là gì trong ánh mắt của anh ta. Nỗi đau không chỉ dừng lại ở những lời miệt thị khi mẹ chồng lớn tiếng đuổi cô ra khỏi nhà.
Tử Tiên gần như quỵ xuống. Cô không biết mình đã làm gì sai, ngoài việc sinh ra trong một số phận bất hạnh. Ngày cô về nhà chồng, cô cũng từng e thẹn bước qua bậc cửa này, mang theo bao mơ ước về một mái ấm. Nhưng hôm nay cũng chính bậc cửa đó, cô phải rời đi trong tủi nhục, trong sự lạnh lùng của người chồng, trong ánh mắt khinh bỉ của cả gia đình chồng. Cô muốn phản kháng, muốn hỏi Chiến rằng anh ta còn chút tình nghĩa nào dành cho cô không. Nhưng rồi cô nhận ra điều đó chẳng còn quan trọng nữa. Cô chỉ là một món đồ bị vứt bỏ, bị thay thế bởi một người khác. Tử Tiên